าคุณอยากสำเร็จอย่าเป็นมนุษย์รอมนุษย์รอคืออะไรครับมนุษย์รอก็คือคนที่เวลาเราถามอะไรเขาจะมีเหตุผลพร้อมจะบอกเราเสมอว่าทำไมเขาถึงไม่ทำคุณคุ้นกับประโยคนี้ไหมครับไหนบอกว่าจะหาอะไรทำไหนบอกว่าจะทำนั่นไหนบอกว่าจะทำนี่ก็คิดอยู่แต่ว่ารอลูกโตอีกหน่อยรอลูกเข้าโรงเรียนก่อนเห็นว่าจะหารายได้เสริมใช่ไหมครับก็กำลังดูอยู่นะแต่ก็ยังหาอะไรที่มันเหมาะอยากหาอะไรทำเพิ่มแต่ก็อยากจะรอโบนัสก่อนค่อยว่ากันรอหนี้บ้านหมดก่อนรอสบายก่อนค่อยหาอะไรทำแต่ถ้าตั้งใจฟังให้ดีๆนะครับมนุษย์แบบนี้เนี่ยเก่งเรื่องหาข้ออ้างครับเขาจะสามารถหาข้ออ้างที่จะไม่ทำได้ในทุกๆโอกาสครับทั้งหมดนี้คือการรอเวลาที่พร้อมแล้วค่อยลงมือทำซึ่งพี่เจมส์จะบอกให้นะครับว่าเวลาที่พร้อมไม่มีจริงในโลกครับลึกๆของมนุษย์รอคือคนขี้กลัวครับกลัวล้มเหลวกลัวคนอื่นว่ากลัวโดนนินทาแต่ถ้าคุณกล้าสู้กับความกลัวแล้วลงมือทำนะครับคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณกลัวกว่า 80% เนี่ยมันคือภาพลวงตาครับแต่ถ้าคุณเลือกที่จะรอความกลัวมันจะกัดกินคุณไปจนตายครับและสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะรู้สึกเสียดายครับรู้แบบนี้น่าจะทำมาตั้งนานแล้วดูสิคนนั้นคนนี้ทำแบบที่ฉันอยากทำเลยถ้าฉันทำตอนนั้นตอนนี้ฉันคงรวยไปแล้วถึงนาทีนี้คุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณพร้อมที่จะทิ้งร่างมนุษย์รอแล้วกลายเป็นมนุษย์สำเร็จได้หรือยัง